การแก้แค้นคือวิถีของคนอ่อนแอการให้อภัยคือพลังของคนเข้มแข็งการเพิกเฉยคือปัญญาของคนฉลาดทุกคนสังเกตไหมครับว่าในชีวิตเราจะต้องเจอสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดและโกรธแค้นอยู่ตลอดเวลาแต่การตอบสนองต่อสถานการณ์เหล่านั้นต่างหากที่บ่งบอกถึงความเข้มแข็งและปัญญาของเราคนอ่อนแอมักจะเลือกการแก้แค้นเพื่อตอบสนองความโกรธและความเจ็บปวดของตัวเองส่วนคนเข้มแข็งจะเลือกที่จะให้อภัยเพราะเขาเข้าใจว่าการให้อภัยเป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากความโกรธและความเจ็บปวดและเป็นการสร้างสันติสุขในจิตใจเขาส่วนคนฉลาดเลือกที่จะเพิกเฉยเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาแก้แค้นไปมันก็ไม่คุ้มค่ากับพลังงานและเวลาที่เขาเสียไปเขาจะเลือกที่จะมุ่งเน้นกับสิ่งที่สำคัญกว่าและปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้ผ่านไปฉะนั้นฝึกที่จะเป็นคนฉลาดและคนเข้มแข็งเรียนรู้ที่จะเพิกเฉยเรียนรู้ที่จะให้อภัยเพราะมันจะเป็นหนทางที่ทำให้เราพบสันติสุขอย่างแท้จริง